สวัสดีค่ะวันนี้ช่องฟู้ดฮิลวาไรตี้นำเสนอเมนูของหวานลอดช่องใบเตยก็มีส่วนประกอบของใบเตยแป้งมันสำปะหลังแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งถั่วเขียวน้ำปุ้นใสนำใบเตยมาปั่นให้ละเอียดแล้วกรองเอาแต่น้ำนำแป้งข้าวเจ้าแป้งมันสำปะหลังแป้งถั่วเขียวมาใส่กะละมังขนาดเล็กแล้วก็ใส่น้ำใบเตยที่คั้นไว้ลงไปทีละนิดแล้วก็นวดแป้งไปด้วยสลับกับใส่น้ำปูนใสลงไปแล้วนวดแป้งไปด้วยใส่น้ำใบเตยสลับกับน้ำปูนใสนวดแบบนี้ไปเรื่อยๆซึ่งขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆการใส่น้ำใบเตยและน้ำปูนใสสลับกันไปพร้อมกับการละลายไปกับแป้งจนหมดเพื่อให้แป้งมีความเนียนและเข้ากันดีและใช้ผ้าขาวบางกรองแป้งที่นวดจนเนียนแล้วอีกครั้งนำกระทะตั้งไฟหรือหม้อตั้งไฟแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆเอาแป้งที่ละลายแล้วมากวนนะคะกวนไปเรื่อยๆจนแป้งเหนียวข้นเข้ากันดีแต่อยากให้แป้งมีลักษณะแห้งหรือเหลวจนเกินไปหากหม้อใบใหญ่ใส่น้ำเย็นจัดลงไปค่อนหม้อแล้วเตรียมภาชนะทำเป็นแม่พิมพ์ตัวลอดช่องอาจจะใช้หม้อเก่าๆที่ไม่ได้ใช้แล้วเจาะรูหรือจะใช้กระชอนก็ได้หรือหาซื้อที่กดลอดช่องได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนำแป้งที่กวนเสร็จแล้วมาใส่ภาชนะกดลอดช่องแล้วกดลอดช่องลงไปในน้ำสะอาดที่ใส่ในหม้อที่เตรียมไว้ให้ตัวลอดช่องที่ออกมาได้ขนาดตามที่ต้องการจะได้ตัวลอดช่องที่พร้อมรับประทานการทำน้ำกะทิลอดช่องนะคะใส่น้ำตาลปี๊บเกลือและก็กะทิลงไปในภาชนะแล้วคนผสมให้เข้ากันดีแล้วก็ให้น้ำตาลปี๊บนี้ละลายหมดไม่เป็นก้อนแล้วกรองด้วยกระชอนเสร็จแล้วก็นำส่วนผสมไปตั้งไฟอ่อนๆนะคะเคี่ยวจนกะทิใกล้เดือดแล้วก็ให้ส่วนผสมเฉพาะตรงกลางไม่เดือดพล่านนะคะเพื่อไม่ให้กะทิแตกมันเคี่ยวประมาณ 10-15 นาทีแล้วปิดไฟยกลงตั้งทิ้งไว้ให้เย็นนำมารับประทานก็ได้จะเป็นลอดช่องไทยน้ำกะทิสูตรโบราณกันเลยค่ะการนำมารับประทานนี้ก็นำตัวลอดช่องใส่ถ้วยแก้วหรือแล้วแต่เราชอบตามอัธยาศัยนะคะตักน้ำกะทิราดลงไปที่ตัวลอดช่องจะโปะน้ำแข็งหรือน้ำแข็งหลอดเล็กก็ได้แล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็รับประทานได้เลยหรือจะใส่แตงไทยก็ได้